แต่โบราณมารักษาดินแดนบ่ให้สะใดมาล้วนหาวีรบกวนญาติแย่งสิ่งเอาไผขึ้นเขามาล้วนวุ่นวายสู้จนตัวตายต้านทานศัตรูสวยสักสู้เลือดเนื้อเสื้อเผาฟื้นฟูผู้เอาบรรเทาทุกข์กายในทั่วโลกที่เคารพและนับถือก็ถามสบายดีบรรดาท่านคณะและสมาชิกโครงการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวพวกเราอยู่ทางไหนและนอกประเทศในทั่วโลกที่เคารพและนับถือในโอกาสนี้ขอถามสบายดีบรรดาท่านที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ที่ให้การสนับสนุนแก่เรื่องงานขององค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวพวกเราพร้อมทางบรรดาท่านจากการจัดตั้งต่างๆของลาวอยู่ทางในและนอกประเทศที่กำลังเคลื่อนไหวเพื่อความเป็นเอกราชและประชาธิปไตยในลาวพวกเราเมื่อนี้ข้าพเจ้าเองและก็ได้นัดท่านสวัสดิ์ธงสวัสดิ์จากประเทศฝรั่งเศสพวกเรามาร่วมกันออกข่าวมื้อนี้ก็เป็นวันที่29เดือนมิถุนายน2019ข้าพเจ้าก็ได้เดินทางมาทางภาคเหนือประเทศเยอรมันเนาะในโอกาสที่ว่ามาพักผ่อนทางนี้ก็ญาติโอกาสได้มาออกข่าวเพื่อว่าจะได้นำเอาข้อมูลข่าวต่างๆที่ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญในสภาพปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องการรายงานปัญหาละเมิดสิทธิมนุษย์ในเรากับปัญหาความทุกข์ยากที่ร้ายแรงของศาสตราจารย์อาร์นสโตนที่สภาสิทธิมนุษยชาติเจนีวาในเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าก็ได้เรียกเชิญท่านสวัสดิ์ได้มาร่วมกันออกข่าวมื้อนี้สบายดีท่านสวัสดิ์สวัสดิ์สบายดีท่านดร.ได้ยินบ่เนาะท่านสวัสดิ์ได้ยินดีดร.ได้ยินดีเจ้าโอเคในโอกาสนี้เนาะท่านสวัสดิ์ธงสวัสดิ์ก็เป็นรองประธานของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวพวกเราและก็ทางเป็นประธานพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวสาขาประเทศฝรั่งเศสดังที่ครับเจ้าได้กล่าวไปบางนึงศาสตราจารย์ฟิลิป อันสโตนในนามSpecial Rapporteur หรือว่ากรรมการพิเศษสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษย์และความทุกข์ยากอันร้ายแรงเพิ่นได้ออกรายงานฉบับสมบูรณ์แบบเกี่ยวกับปัญหาสิทธิมนุษย์ในลาวและการเข้ากรุงที่ซึ่งว่าเมื่อก่อนที่เพิ่นไปเยี่ยมยามพวกเราในเดือน3เดือนมิถุนายน2019ผ่านมาเพิ่นก็ได้เฮ็ดบนรายงานฉบับครั้งที่10และครั้งวันที่19มิถุนายน2019ผ่านมาเพิ่นก็ได้เฮ็ดบนรายงานฉบับสมบูรณ์แบบออกมาซึ่งว่าพวกเราองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวได้รับการแจ้งการจากกรรมการสหประชาชาติมาให้พวกเราเหมือนกันพร้อมกันนี้เนาะอยู่ในบทรายงานนี้ก็มีหลายประเด็นที่ว่าก็คล้ายคือกันกับบทรายงานฉบับทับอิฐแต่ว่าก็เป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบซึ่งว่าเพิ่นได้ยื่นให้สภาสิทธิมนุษยชาติและพร้อมกันนี้เมื่อวานนี้วันที่28มิถุนายน2019ก็เป็นศาสตราจารย์ฟิลิป อันสโตนเพิ่นก็ได้กล่าวบทรายทุกทั้งหมดที่ว่าเพิ่นไปติดตามสภาพการในลาวปัญหาละเมิดสิทธิมนุษย์และความทุกข์ยากอันร้ายแรงซึ่งว่าเพิ่นก็ได้กล่าวอยู่ในสภาที่เพิ่นกล่าวแบบสั้นๆแต่ว่ามีเนื้อในอันสำคัญที่สุดซึ่งว่าข้าพเจ้าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเราไปรับฟังบทรายงานของเพิ่นจากนั้นแล้วพวกเราจะได้ฟังท่าทางผู้ต่างหน้าทางการปกครองเราเป็นอย่างไรก่อนที่พ่อแม่พี่น้องเราจะไปรับฟังบทรายงานของศาสตราจารย์พี่น้องเราการแก้ปัญหาเป็นภาษาอังกฤษในการกล่าวของเพิ่นนั้นเพิ่นก็ได้กล่าวว่าที่สุดก็แม่นว่าบทงานของเพิ่นที่ทางบรรดากรรมการสหประชาชาติเพิ่นไปติดตามละเอียดเองแต่ว่าเพิ่นเองก็ได้สรุปเนื้อความอันใหญ่ๆในสภาพการในลาวในใดนะภายหลังที่เพิ่นได้กล่าวไปเช่นว่าปัญหาละเมิดสิทธิมนุษย์อยู่ในลาวปัญหาความทุกข์ยากที่ร้ายแรงในลาวแม่นย้อนว่าการปกครองพรรคเดียวซึ่งว่าจำกัดสิทธิ
ที่ของประชาชนเนี่ยใดเพิ่นก็ได้อธิบายละเอียดหลังจากนั้นปรากฏว่าทางการสปปลาวก็คันสิเว้าและท่าทางอันให้แห่งสมควรเนาะข้าพเจ้าเบิ่งท่าทางเลยว่าแต่ว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องเราไปติดตามเบิ่งภาษาอังกฤษนำกันหลังจากนั้นเราจะมาวิจัยนำกันเนาะท่านสวัสดิ์เนาะก็อื่นก็ท่านสวัสดิ์จะมีหยังกล่าวขอเชิญเนาะก่อนเราจะไปฟังครับเจ้าก่อนอื่นก็ขอแสดงความรับแพงนักสื่อท่านดร.เนาะก็ข้าพเจ้าก็ผู้นึงที่ได้ท่านดร.เพิ่นได้เชิญเข้ามาออกรายการนำมื้อนี้ก็มีปัญหาที่ว่าพวกเขาจะมาเว้าก็คือปัญหาร้อนๆด่วนๆที่พวกเขาเก็บกำออกมาได้ก็โดยเฉพาะก็แม่นปัญหาของท่านฟิลิปอัสตันเพิ่นสิไปเมืองลาวแล้วเพิ่นมาแถลงการอยู่ในสหประชาชาติมื้อวานนี้วันที่28อยู่ที่เจนีวาและพวกเขาก็อยากมาสรุปปัญหาที่ว่ามาตีราคาเรื่องที่ว่ารัฐบาลเพิ่นมาท่านฟิลิปอัสตันเพิ่นมาเว้าแนวใดในช่วงระยะที่เพิ่นไปเมืองลาวมาและเพิ่นเห็นสภาพการเป็นจังไดและเพิ่นก็สิได้เว้าความจริงออกมาแล้วก็เฮาก็มาตีราคารวมว่ามันเป็นสภาพการจริงแท้หรือบ่หรือว่าเป็นจังไดและ2มาและแม่นทางนั้นผู้ต่างหน้ารัฐบาลลาวเพิ่นก็ออกมาแถลงการต่อโต้เนาะตอบโต้อันท่านฟิลิปอัสตันว่าแนวใดนั้นเฮาก็ฟังนำกันไปแล้วเฮาจะลงลึกนำกันวิจัยค้นคว้าเบิ่งว่าอันใดเป็นอันใดเดี๋ยวนี้สภาพการแม่นผู้ใดเว้าแท้แม่นผู้ใดเว้าปลอมเลยผู้ใดที่ว่าอันนั้นอันซ้อยหอมใส่ปากหรือว่าอันนี้ก็เฮาจะมาฟังนำกันแบบเวลานั้นเฮาจะมาวิจัยลงลึกนำกันเนาะดร.เนาะขอบใจดร.เจ้าขอบใจการท่านค่ะก็ขอเชิญให้ทางเทคนิคเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นเปิดบทรายงานภาษาอังกฤษอยู่ที่สภาสิทธิมนุษย์เมื่อวานนี้ซึ่งว่าศาสตราจารย์ฟิลิปอัสตันเพิ่นรายงานใดๆกันเป็นทางการสปปลาวมีท่าทางในบรรดาท่านที่เข้าใจภาษาอังกฤษจะได้เห็นท่าทางอันกระบวนการของทางการส่งตัวปลาวให้พวกท่านไปที่ตามเบิ่งกันและเอาสิมาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามาแปลคืนแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเนาะขอบคุณเจ้า Excellencies, ladies and gentlemen, we will now begin the clustered interactive dialogue with the Special Rapporteur on Extreme Poverty and the Special Rapporteur on Internally Displaced Persons. It is my pleasure to welcome to the podium Mr. Philip Alston, the Special Rapporteur on Extreme Poverty and Human Rights, and Ms. Cecilia Jimenez, the Special Rapporteur on the Human Rights of Internally Displaced Persons. Before I give the floor to the mandate holders, I would like to remind you that the list of speakers will close in 15 minutes. Now I give the floor to Mr. Philip Alston to present his report. You have the floor. Thank you very much, Mr. Vice Chair. Today I'm presenting 3 reports, one on climate change, one on a visit to the United Kingdom and one on a visit to the Lao PDR. Mr. Vice Chair, I also visited the Lao People's Democratic Republic from 18 to 28 March of this year. I presented an end of mission statement which described in detail the human rights situation in a country that's been largely overlooked by the international community. In its recent comments, the Lao government has focused on the end of mission statement rather than my report, which contains a lot of detailed recommendations. I note in the end of mission statement that Lao PDR has achieved very impressive GDP growth over many years, but that this growth has not assisted most of those who are living in poverty. I also mention, in terms of the human rights situation, that the Lao People's Revolutionary Party is firmly in control of all public dialogue. There's an assiduously maintained lack of transparency in most realms, a reluctance to permit criticism, the absence of meaningful complaints, the marginality of the judicial system, comprehensive government management of the media, and basically the complete exclusion of meaningful civil society activities. Finally, Mr. Vice Chair, I had the pleasure of meeting a senior representative from the Philippines yesterday.
who assured me the country is making great strides in reducing poverty, and I indicated to him that I would be very happy to undertake a country visit in the first half of 2020 to look at these achievements. Thank you very much. Countries concerned in the reports that have just been presented. Regarding the reports of the Special Rapporteur on extreme poverty, I give the floor to the distinguished representative of Laos People's Democratic Republic. You have 5 minutes. Thank you. Thank you, Mr. Vice President. My delegation wishes to thank the Special Rapporteur on extreme poverty and human rights for the presentation of his report to the Human Rights Council. In inviting Mr. Philip Onston to visit the Laos, we wish to keep the momentum of cooperation with the special procedures. We are expecting their special rapporteur to help objectively assess the situation of poverty that still remains in the Laos and make recommendations for the way forward. During the visit, the special rapporteur was allowed to unfettered movement in the country to have all meetings and field visits as requested. The special rapporteur met with senior representatives of the Life Ministry and organizations of the Laos and also visited Huapan and other provinces and received much useful information relevant to his mandate. He was informed of the challenges that the Laos has been facing, particularly the UXO and nature disaster. Mr. Vice President, over the past 43 years, the Laos has made significant progress in the national socio-economic development and poverty reduction, as well as in the promotion and protection of human rights. Despite the fact that the country has started a very low baseline, it has strived forward and now is progressing over closer to graduates from the least developed country status. The Laos government has pursued a constant policy to cooperate with the international community to promote and protect human rights. Laos is the state party to the 7 UN core human rights treaties and 2 optional protocols. In 2018 alone, the government presented 3 national reports before the treaty bodies on the ICCPR, CEDAW, and CRC in Geneva. And currently, the government is finalizing the initial national report under ICESCR and working on the national report for the UPR third circle. Mr. Vice President, while there are room for improvement, we are of the view that our efforts and achievement over the past year in poverty reduction and human rights implementation are not reflected in the report of the Special Rapporteur. We are deeply disappointed by the Special Rapporteur's imbalanced approach based on inaccurate and distorted information. His omission statement and final report largely do not reflect the reality situation in the Laos PDR. And moreover, the content words of allegation and even accusation based on unreliable sources and fabricated information provided by hostile NGOs. Mr. Vice President, as my delegation recognizes the importance of continued cooperation with the UN special procedures, we strongly call for impartial, ethical, responsible, and accountable conduct of the special procedure mandate holder, particularly that of the special rapporteur on extreme poverty and human rights based on principle of objectivity, non-selectivity, avoidance of double standards, and non-politicization, respect for state sovereignty, the right to self-determination, and the right to development among others. In conclusion, Mr. Vice President, my delegation wishes to state further that while the Special Rapporteur has made some factual assessments and recommendations on the poverty reduction efforts in the Laos PDR,
The special rapporteur went beyond his mandate in trying to paint a negative picture of the Lao PDR with his predetermined perception and deliberate ignorance about the Lao PDR. We wish to call upon the Human Rights Council to reassess the special procedures and behavior of individual mandate holders to comply with the Code of Conduct and their standard terms of reference. I thank you, Mr. Vice President. Dr. มันข้างหรือว่าดร.บ่ได้ยินเสียงเด้อดร.ฮัลโหลได้ยินบ่เจ้าได้ยินแล้วฮัลโหลได้ยินแล้วพ่อแม่พี่น้องก็แม่นบทรายงานอาจารย์ฟิลิป อันสตันอยู่ในกองประชุมของสภาสิทธิมนุษยชาติครั้งวันที่41ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะที่เพิ่นได้กล่าวไปนี่เพิ่นได้ประสบผลสำเร็จอย่างน่าประทับใจในการเฮ็ดให้เศรษฐกิจห่วงยอดมูลค่าการผลิตภายในเรียกว่า GDP เติบโตในระยะหลายปีผ่านมานี้แต่การเติบโตนั้นบ่ได้ช่วยให้ภายในประเทศที่มีชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างนั้นดีขึ้นอันนี้เป็นได้กล่าวภาคประชาชนปฏิบัติลาวควบคุมการรักษาโปร่งใสยังบ่อนุญาตให้มีการตำหนิติเตียนสิ่งบ่ดีต่างๆและทั้งบ่ให้ประชาชนฟ้องขอต่อว่าคือมวลชนในกองภาคภาษานิแม่นคำกล่าวของศาสตราจารย์ฟิลิป อันสตันที่ว่าได้มีการจัดแปลออกมาเป็นภาษาลาวเติมว่าข้าพเจ้าอยู่ในบทรายงานของศาสตราจารย์ฟิลิป อันสตันที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเติมว่าชาวคนหน้าที่เพิ่นได้ส่งออกมาเนาะเพิ่นก็ได้รายงาน Excellencies พวกเราก็ได้รับฟังข่าวในบางท้ายเดือน3ต้นเดือน4 2019ผ่านมาบทรายงานที่เพิ่นก็ได้เว้าละเอียดที่สุดแล้วมื้อนี้พวกเราจะมาวิจัยบทสรุปที่เพิ่นรายงานข้าพเจ้าอยากเห็นว่าอยู่ในลาวนี่มีความสำคัญภาคประชาชนเนาะตัวนี้แม่นพวกวิจัยกันซึ่งว่าภาคประชาชนปฏิบัติลาวนี่ควบคุมอำนาจทุกอย่างเนาะคิดออกข่าวของประชาชนต่างๆว่าอย่างภาคประชาชนเพิ่นบ่ให้แล้วก็ถึงว่า GDP อยู่ในลาวหรือว่ารวมยอดมูลค่าในการผลิตในประเทศเนี่ยจะขึ้นตามแต่ว่ามันบ่ได้แก้ไขความทุกข์ยากของประชาชนทันทีขึ้นเป็นประโยชน์ที่สำคัญที่สุดที่เพิ่นกล่าวอันนี้พวกเราจะต้องได้มาวิจัยแต่ว่าเนาะพวกเราจะมาเห็นภาคต่อมาทางการสปปลาวเนาะผู้ตั้งหน้าทางการสปปลาวโดยมีท่านคำคิดจะเด่นเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนสปปลาวได้กล่าวคำเห็นพวกเราได้ฟังเบิ่งภาษาอังกฤษก็จะเห็นท่าทางการกล่าวของเพิ่นก็เป็นว่ากระบวนกระบายหุ่นแฮงมีประเด็นนึงคือว่าทางสปปลาวนี่เพิ่นได้มีการนับถือและก็ปัวแปลงปัญหาสิทธิมนุษย์ในลาวได้ดีขึ้นนี่เป็นแล้วเพิ่นได้มีการร่วมมือเข้าร่วมกองประชุมรายงานเรื่องสิทธิมนุษย์อยู่ใน ICCPR เรื่องซีดอเรื่องสิทธิพลเมืองสิทธิประชาชนและก็เรื่องสิทธิแม่หญิงเพิ่นล่ะเพิ่นก็กล่าวว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีเพิ่นรักษาได้ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องรักให้กันเนาะมาบอกว่าบทรายงานของศาสตราจารย์ฟิลิป อันสตันหั่นบ่ถือกับความเป็นจริงเพราะว่าไปฟังเอาข้อมูลที่ว่า
อันน่ะบ่มีความจริงจากองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลว่าซั่นเด้อันนี้เป็นทางการสปปลาวที่เพิ่นกล่าวก็คำเว้าแบบนี้ท่านสมบัติพวกเฮาสิได้มาวิจัยกันสำหรับข้าพเจ้านี่เห็นว่าทางการสปปลาวครั้งนี้แม่นกระวนกระวายที่สุดเพราะว่าศาสตราจารย์ฟิลิปอันสตันเพิ่นเอาปัญหาความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในลาวที่ว่าภาครัฐปกปิดมา40กว่าปีมากองประชุมสากลได้มีแต่มาตัวสากลเทื่อนี้เพิ่นตัวบ่ได้แล้วเพราะว่าสากลไปเบิ่งด้วยหูด้วยตาเพิ่นอยู่ในลาวแล้วเพิ่นเอาข้อมูลมารายงานเป็นบทรายงาน20-30กว่าหน้าภาษาอังกฤษแล้วเพิ่นยังมารายงานอธิบายฝากเฝ้าอีกอยู่ในกองประชุมสภาสิทธิมนุษย์ครั้งที่41เป็นเรื่องขายหน้าขายตาทางการสปปลาวอย่างหายแหงที่สุดศาสตราจารย์ฟิลิปอันสตันเพิ่นบ่แม่นคนโง่เง่าบ่แม่นว่าผู้ใดสิมาเว้าแล้วเพิ่นสิเชื่อสิฟังเพิ่นได้รับบทรายงานจากทางใดก็ตามแล้วเพิ่นก็ไปเบิ่งด้วยหูดูด้วยตาเพิ่นเองขั้นเป็นศาสตราจารย์ขั้นเป็นเปโซราปเตอร์ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความคิดอันกว้างไกลมีประสบการณ์ในการติดตามสภาพการเบิ่งอันใดเป็นอันใดที่เพิ่นได้กล่าวอยู่ในกองประชุมสภาสิทธิมนุษย์ซึ่งทางการสปปลาวต้มตัวประชาชนต้มตัวสากลแล้วบังคับประชาชนมันเป็นเรื่องที่หายแหงที่สุดจำกัดสิทธิประชาชนโดยเฉพาะภาคมวลชนอย่างเคร่งครัดอันนี้แม่นพวกเขาจะได้สังเกตเห็นว่าทางการสปปลาวนี่ฮ้อนหนอยู่บ่ได้กินบ่เป็นแหละมาทิ่มโทษให้ไปก้าวหาแต่เพิ่นอีกมาโต้เถียงอีกว่าศาสตราจารย์ฟิลิปอันสตันนี่กล่าวบ่มีความจริงบ่แล้วเป็นบ่มีอย่างอายทางการสปปลาวข้าพเจ้าอยากมาเว้าตัวนี้ท่านก็ได้เจ้าเราละสภาพเบิ่งแล้วนี่พวกเพิ่นนี่กระวนกระวายหลายที่กระวนกระวายไปในใดก็ตามความจริงมันบ่หนีจากความจริงดอกสภาพการอยู่ในลาวเป็นอะไรโอ้ไว้ก็สาแน่นอนมันก็จะต้องถูกเปิดเผยออกมาในเวทีสากลพบมีแต่ศาสตราจารย์ฟิลิปอันสตันนักท่องเที่ยวองค์การสากลหลายภาคส่วนที่เขาเจ้าเข้าไปลาวเขาเจ้าก็ไปเห็นความเป็นจริงนำกันเบิดนั่นแหละย้อนจากนั้นเรื่องทั้งหมดมันก็เริ่มเอามาขายกันอยู่ในเวทีสากลนับมือนับแห่งขึ้นไปจากไซต์ข้าพเจ้าอยากมาสรุปจังซี่ได้นอกขอเชิญท่านสุวัสดิ์มีทำกิจกรรมอีกครับเจ้าแล้วก็ขอบใจนำท่านดร.เนาะเพิ่นก็ให้โอกาสข้าพเจ้าได้ออกมาความคิดความเห็นนำที่เฮามาสรุปในภาคปฏิบัติตัวจริงของพวกเพิ่นแล้วที่เฮาเห็นว่าคือท่านฟิลิปอันสตันเพิ่นเข้าไปในลาวเพิ่นก็ได้เล่าเป็นภาษาอังกฤษทุกท่านก็คือสิเข้าใจแล้วก็จุดประสงค์ของเพิ่นก็เห็นแท้ทำจริงว่าสภาพการเกิดขึ้นอยู่ในลาวคือแนวใดมันเป็นแบบใดแต่ว่ามันโกงกันบ่กับคำตอบของผู้ต่างหน้าของรัฐบาลลาวที่ออกมาตอบโต้หรือว่าออกมาแก้ข่าวแก้คำนั้นเว้าของท่านฟิลิปอันสตันนี่นะคันข้าพเจ้าได้คัดเว้าแล้วนี่นะเดี๋ยวนี้นี่รัฐบาลลาวเพิ่นนี่บ่มีทางออกเลยดร.บ่มีทางออกมีแต่มีแต่มาตัวถึงว่าสิตัวจังได๋ก็คือเก่านะเดี๋ยวนี้เพราะว่าบ่แม่นว่าท่านฟิลิปอันสตันผู้เดียวแต่ทุกๆคนก็คือดร.เว้าแล้วบ่ว่านักท่องเที่ยวบ่ว่าประชาชนลาวภายในประเทศหรือว่าอยู่นอกประเทศพวกเฮาก็เห็นนำกันว่าสภาพการตัวจริงมันเกิดขึ้นจังได๋เพิ่นสิมาเว้าว่าท่านฟิลิปอันสตันนี่ใส่สันปั่นแต่งเรื่องใส่พวกเพิ่นแนวนั้นแนวนี้ว่าพวกเพิ่นนี่ปฏิบัติได้ดีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็พวกเฮาก็เว้ากันอยู่ตลอดเรื่องตัวนี้นะเรื่องภาคปฏิบัติของพวกเพิ่นหรือประชาชนบ่ได้ถูกส้มใส่นี่นะดร.เพิ่นก็เพิ่นมาเว้าแต่ละเทื่ออยู่ในสภาหรือว่าอยู่ในอันนั้นน่ะสหประชาชาติแต่ละเทื่อเพิ่นก็ซ้อยหอมแต่ใส่ปากของเพิ่นอีหยังเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีเบิดอีหยังเพิ่นก็ได้อินี่ปฏิบัติตามคำแนะนำของหรือว่ากฎระเบียบของทางสากลแต่ถ้าแท้ตัวจริงแท้ๆนี่นะดร.เขาเจ้าบ่ได้ปฏิบัติเขาเจ้าก็มาอันนั้นน่ะรายงานดอกไม้ซื่อๆแต่เดี๋ยวนี้ท่านฟิลิปก็ไปเห็นเองถึงบัดเพิ่นสิมาแก้ข่าวจังได๋เขาเจ้าก็บ่เชื่อดอกและคนลาวนอกเขาเจ้าก็บ่เชื่ออยู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็ฮู้จักว่าอยู่ในประเทศลาวมันมีหยังเกิดขึ้นอันนี้แหละความจริงมันบ่เหนือจากความจริงอันนี้แหละข้าพเจ้าจะมาว่าผู้ที่ว่าออกมาแก้อันน่ะมาตอบโต้นะบ่ละอายคำเว้าตัวเองบ่ว่ามันเป็นความจริงแท้บ่หรือว่าเป็นความไปว่าเพิ่นมาแก้ข่าวซื่อๆเพื่ออยากให้ประชาชนนี่เชื่อมั่นว่าพวกเพิ่นนี่ได้แก้ไขปัญหาอยากให้โลกนี้ให้เชื่อพวกเพิ่นว่าพวกเพิ่นนี่พยายามปฏิบัติตามนโยบายของทางสากล
แต่ภาคปฏิบัติตัวจริงแท้ๆมันบ่ได้ไปในรูปนั้นแม่นพวกเพิ่นนี่มาอันนั้นน่ะรายงานดอกไม้ซื่อ40กว่าปีผ่านมาเลยดอกเตอร์พวกเพิ่นมาพยายามมารายงานเดี๋ยวนี้รายงานบ่ได้เลยแต่กี้หันทางผู้เชี่ยวชาญอันนั้นน่ะทางสาธารณศาสตร์ด้านสิทธิมนุษย์ด้วยด้านอันนี้เพิ่นบ่ได้เข้าไปเองเดี๋ยวนี้เพิ่นเข้าไปเห็นเองนะเดี๋ยวนี้นะแล้วเจ้าสิมาตัววิธีใดนี่นะอันนี้แหละมันเป็นที่ว่าข้าเจ้าหั่นน่ะเดี๋ยวคุดคุ้มฝังตัวเองนะเดี๋ยวนี้นะท่านดอกเตอร์อันนี้เขาเจ้าเข้าใจคือแนวนั้นอันนี้ก็คือประกอบก็คือประเห็นธนากรเนาะดร.เขาเช่นเดิมเจ้าใจท่านสุวัสดิ์ข้าพเจ้าก็อยากมายามเนาะเดี๋ยวนี้นะทางองค์การสหประชาชาติหรือว่าองค์การจัดตั้งสากลจะแม่นสภายุโรปสหภาพหรือองค์การสำคัญต่างๆรัฐบาลประเทศที่มีประชาธิปไตยเจริญเขาเจ้าให้ความสำคัญแก่องค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลแต่เจ้าให้ความสำคัญแก่ภาคประชาชนว่าประชาชนมีการจัดตั้งมีองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลมีผู้มาต่อว่าปัญหามีการแล้วก็ที่มีการกดขี่การมีการเหยียบย่ำสิทธิวิสัยข้าเจ้าจะเปิดโอกาสให้องค์การนั้นมารายงานอยู่ในกองประชุมต่างๆของสากลโดยเฉพาะที่สหประชาชาติเพื่อให้ความสำคัญปัจจุบันนี้เพื่อให้ความสำคัญหลายอันนี้บ่นับซะ30ปีหลังแม่นสำคัญแบบนึงค่ะทุกวัน50 60ปีหลังสหประชาชาติก็เป็นแบบนึงแต่ว่าปัจจุบันนี้สหประชาชาติเพื่อให้ความสำคัญด้านนี้ย้อนว่าเนี่ยย้อนว่าแต่ละครั้งน่ะคันสิปล่อยให้เป็นรัฐบาลมารายงานรัฐบาลใดเข้ามาก็ซอยหอมเป็นปากตัวเองเนาะอะไรก็ว่าเฮ็ดถึงเพราะว่าแต่รัฐบาลประเทศใดก็ว่าแต่ตัวเองนี่เฮ็ดดีเรื่องสิทธิมนุษย์ก็ดีดูแลดีเรื่องความทุกข์จนก็ว่าดีหมดปาดแล้วองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลมารายงานมันบ่เป็นอันนั้นมันเพราะว่ามันส่องแสงถึงสภาพความเป็นจริงของประชาชนเด้มันบ่ได้ส่องแสงถึงผู้กำอำนาจ I give the floor to the thing ในเมื่อการสหประชาชาติเพิ่นจึงว่าโอ้ในเมื่อองค์การบ่ขึ้นรัฐบาลเอาปัญหาต่างๆมายื่นทางสหประชาชาติจะต้องแต่งกรรมการพิเศษไปเบิ่งปัญหาอยู่ในประเทศนั้นมันเป็นอะไรกันแท้เดียวนี้แม่นไผถูกแม่นไผผิดกันแท้เดียวเพิ่นจึงแต่งกรรมการพิเศษเอิ้นว่า Special Rapporteur คือท่านฟิลิปอัสตันนี่แหละเป็นกรรมการพิเศษเป็นผู้ไปเบิ่งปัญหาด้วยตนเองมันถูกมันผิดอยู่ไสมันอะไรเป็นอันใดผู้ที่ถูกครับหน้าที่ตัวนี้จะต้องเป็นคนที่ว่าติดตามตีราคาปัญหาออกเป็นความที่มีความรู้เป็นคนที่บ่ขึ้นกับไผบ่แม่นผู้ใดสิมาจุกรัฐบาลประเทศใดนี่มาตบหลังแล้วว่าดีละเด้อนี่สิเสื้อแล้วสิฟังมันบ่เป็นอันนั้นได้กรรมการพิเศษของสหประชาชาติ Special Rapporteur ในเมื่อเป็นจังซั่นแล้วทางการสหประชาชาติสิมาต่อว่ากรรมการพิเศษเจ้าบ่ถูกเจ้าไปฟังผู้นั้นบ่ถูกผู้นี้เว้าข้อมูลบ่ถูกสิเถียงบ่ได้ก็เถียงบ่ได้ดอกเพราะกรรมการผู้ที่เป็นคนกลางยังบ่ได้เชื่อฟังรัฐบาลประเทศใดจะบ่ได้ไปเพื่อฟังองค์การของฝ่ายใดมาตัวเพิ่นใดถ้าบ่มีความจริงเพิ่นจะต้องไปเบิ่งความจริงเป็นให้ได้อันนี้ข้าพเจ้าจึงมายังจังว่ามาเว้าถึงอันท่านคำอิน of the Line Ministry and organizations of the PDR and also with ว่าพวกเพิ่นผิดหวังต่อทัศนะที่บ่กำเกิงของผู้รายงานพิเศษสหประชาชาติด้านความทุกข์ยากที่สุดและด้านสิทธิมนุษย์เป็นข้อมูลที่บ่ถูกต้องบิดเบือนและบ่สะท้อนถึงสภาพความเป็นจริงอยู่ลาวฟังบ่ดูคำเว้าตัวนี้ความจริงอยู่ลาวมันแม่นหยังอยู่อันนี้จะให้ท่านสุวัสดิ์เพิ่มเติมนอกขอเชิญเจ้าอันนี้แหละจะเขาจะมาเว้ากันว่าความจริงมันว่าท่านฟิลิปอัสตันนี่เพิ่นเว้านี่บ่แม่นความจริงอันมันบ่แม่นสภาพการตัวจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในลาวอันนี้พวกเขาเคยเว้ากันอยู่ตลอดแต่40กว่าปีผ่านมาแล้วนะทางว่าเพิ่นจะว่าตัวจังได๋เขาเจ้าก็นี่แหละคือดร.เว้าแล้วท่านฟิลิปอัสตันบ่แม่นคนธรรมดาเป็นศาสตราจารย์เพิ่นเรียนจบเรื่องที่ว่าสังเกตการณ์คันซั่นเพิ่นก็บ่เป็นผู้ที่ว่าต่างหน้าเขาไปอันนั้นติดตามเบิ่งสภาพการตัวจริงเบิ่งอันนี้เพิ่นไปเห็นแล้วเพิ่นก็ฮู้จักเลยนะว่าอันใดเป็นอันใดทั้งว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นฮู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ฮู้จักว่าพฤติกรรมของพวกเพิ่นนั่นน่ะพวกเพิ่นปฏิบัติออกมาน่ะเขาเจ้าก็อ่านออกเลยนะว่าพวกเจ้ามีจุดประสงค์คือเนี่ยพวกเจ้ามีความจริงใจแท้บ่หรือว่ามีความนี่นั่นน่ะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังปิดบังเพิ่นอยู่นี่อันนี้เพิ่นก็อ่านออกอยู่แล้วคันซั่นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดเรื่องระดับโลกดอกข้าพเจ้าอ่านคือแนวนั้น